101 ปฏิรูปกฎหมายประชาชนกับคปก.โดยสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนำท่านเข้าสู่รายการ101ปฏิรูปกฎหมายประชาชนกับคปก.ค่ะเราพบกันวันจันทร์อังคารพุธเวลาเดิมค่ะ 20:30 ถึง 3:00 โดยประมาณในวันนี้ดิฉันรัชดาวรกุลค่ะผมสราวุฒิปทุมราชครับค่ะสวัสดีค่ะคุณสราวุฒิค่ะครับสวัสดีครับรัชดาครับค่ะเราจะยังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยเชิงปฏิบัติการในพื้นที่นะคะซึ่งเราพูดไปแล้วก็คือจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดตรังค่ะในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานวิจัยเชิงปฏิบัติการในพื้นที่พิษณุโลกเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์สุทธินีอยู่สวัสดิ์นะคะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกขณะนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะครับอาจารย์ครับได้ทราบว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรโดยคณะนิติศาสตร์นะครับมีงานให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายอยากให้อาจารย์เล่าความเป็นมาสั้นๆนิดนึงนะครับว่าคณะนิติศาสตร์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายอย่างไรบ้างครับได้ค่ะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะคือจะตั้งอยู่ในส่วนของตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะก็ลักษณะในการให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือเนื่องจากเป็นศูนย์ที่ตั้งมาประมาณ 4-5 ปีนะคะแต่ว่าก็จะมีการช่วยเหลือที่ค่อนข้างจะมากแต่ส่วนใหญ่จะเน้นในพื้นที่พิษณุโลกนะคะหรือภาคเหนือตอนล่างซึ่งก็จะมีในเรื่องของรวมถึงที่ค่อนข้างจะใหญ่ก็จะมีเรื่องของจำนำข้าวที่ทางคณะนิติศาสตร์ร่วมกับสภาทนายความเนี่ยลงเก็บข้อเท็จจริงในพื้นที่แล้วก็อีกเรื่องนึงคือใหม่มากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณที่แล้วก็คือเป็นเรื่องของเหมืองแร่หินนะคะที่อำเภอบ้านมุงจังหวัดพิษณุโลกก็จะเป็นลักษณะของการลงเก็บข้อเท็จจริงกับสภาทนายความเหมือนกันค่ะค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของการให้ความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ยก็จะมีในส่วนของเรื่องของการสอบถามนะคะข้อเท็จจริงข้อมูลต่างๆกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะที่อยู่แวดล้อมกับมหาลัยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้การไกล่เกลี่ยคดีแพ่งคดีอาญากับลูกบ้านนะคะหรือว่าเป็นคดีเล็กน้อยที่สามารถไกล่เกลี่ยได้อย่างเช่นเสียงดังหรือว่าลงเรือนบุกรุกกันหรือว่าพื้นที่ลุกล้ำกันนะคะแล้วก็พวกคดีมรดกเล็กน้อยค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยยังได้ร่วมกับยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลกค่ะในเรื่องของการพิจารณาชดใช้เยียวยาค่าเสียหายแก่จำเลยแล้วก็ผู้เสียหายคดีอาญานะคะโดยที่ในบางเคสเนี่ยเด็กคณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยจะลงพื้นที่ไปพิจารณาข้อเท็จจริงให้ค่ะว่าข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นลักษณะยังไงค่ะก็ทำงานหลายด้านมากเลยนะฮะก็นับว่าเป็นเกียรติยิ่งที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นที่พึ่งของประชาชนในท้องถิ่นนะฮะที่ต้องการความช่วยเหลือทีนี้มาถึงเรื่องของการศึกษาวิจัยเชิงปฏิบัติการเรื่องการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายในจังหวัดพิษณุโลกนะครับทางมหาวิทยาลัยทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับมีเป้าหมายของการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ยังไงบ้างครับก็แรกเริ่มนะคะเนื่องจากว่าทางศูนย์กฎหมายของเราเนี่ยต้องการที่จะดำเนินการนะคะตาม UN Guideline ก็คือต้องการที่จะให้มีลักษณะของผู้เชี่ยวชาญทางองค์กรต่างๆนะคะทางภาครัฐเอกชนเนี่ยประกอบกันนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือปรึกษาประชาชนโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบคดีนะคะก็เลยเกิดต้นแบบโมเดลของเราขึ้นมาว่าเราควรต้องมีคณะกรรมการเนี่ยของศูนย์เนี่ยซึ่งก็จะต้องประกอบด้วยคณบดีนะคะเป็นประธานแล้วก็รองคณบดีแล้วก็อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์เองเนี่ยนะคะประมาณสองท่านเพื่อที่จะลงพื้นที่กับเด็กได้นะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาในกรณีที่ประชาชนเนี่ยเดินเท้าเข้ามาที่ศูนย์ของเรานะคะนอกจากนี้ก็จะมีฝ่ายที่ดูแลพวกเอกสารนะคะหรือประสานงานก็จะเป็นหัวหน้าสำนักงานเลขานุการนะคะกรรมการเลขานุการต่างๆแล้วนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องการทนายมืออาชีพก็จะมีกลุ่มนะคะทีมงานทนายความนะคะทั้งหมด4ท่านก็จะเป็นทั้งกรรมการแล้วก็ทนายความประจำศูนย์นะคะและนอกจากนี้นอกจากคณะกรรมการของศูนย์ก็จะมีที่ปรึกษาของศูนย์นะคะก็จะมีอธิการบดีเป็นประธานโดยตำแหน่งนะคะแล้วก็จะเป็นอุปนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะอธิบดีอัยการภาค6อัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษฝ่ายคดีอาญาผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดพิษณุโลกหัวหน้าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลกกำนันตำบลท่าโพแล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็จะเป็นที่ปรึกษานะคะของศูนย์ของเราน่าสนใจมากครับมีผู้บัญชาการเรือนจำมาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะ แปลว่ากระบวนการของการช่วยเหลือในกฎหมายนี้อาจจะต้องไปเข้าไปให้ความรู้ให้การศึกษาแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยหรือเปล่าฮะอันนี้จริง
ริงๆแล้วตอนแรกเริ่มเดิมทีเราก็คือเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราทำวิจัยฉบับนี้แล้วเราเริ่มคิดแล้วว่าผู้ที่ต้องขังในเรือนจำเนี่ยในบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งต่อสู้คดีเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้าเรือนจำมันยังยากแล้วพอเข้าเรือนจำแล้วเนี่ยสิทธิในการต่อสู้คดีเนี่ยยิ่งริบหรี่ลงอย่างเช่นเมื่อเข้าเรือนจำแล้วเนี่ยค่ะสิทธิในการที่จะยื่นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยบางทีเขาไม่ทราบนะคะว่าในการเขียนอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยเขาต้องเขียนลักษณะไหนยังไงสิทธิในการเข้าหาทนายความเนี่ยยากลงแล้วเราก็เลยเริ่มมองเห็นช่องทางว่าอันตรงจุดเนี้ยตรงเป้าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาหนึ่งหรือเปล่าที่ยังไม่เคยมีภาครัฐเอกชนเนี่ยให้ความช่วยเหลือหรือเอื้อมมือเข้าไปช่วยเขาทางเราก็เลยคิดว่าอย่างนี้ก็น่าจะประสานงานกับผู้บัญชาการเรือนจำได้นะว่าเราอาจจะลักษณะคืออาจจะที่คิดเป็นโมเดลไว้นะคะว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าให้เด็กนิสิตเนี่ยที่อยู่ปี 4เนี่ยที่มีความรู้กฎหมายพอสมควรแล้วร่วมกับทีมสภาทนายความลงไปเข้าไปในเรือนจำแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการให้คำปรึกษาในเรื่องของการสิทธิในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปค่ะก็น่าสนใจที่อาจารย์คะแล้วมีท้องถิ่นนะคะเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างคะอาจารย์ในส่วนของท้องถิ่นนะคะคือต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของศูนย์กฎหมายนิติมน.มากเพราะว่าเนื่องจากว่ามเราเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยในส่วนของกำนันนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่าโพเนี่ยแล้วก็ยุติธรรมจังหวัดนะคะอบต.ก็ดีเนี่ยให้ความช่วยเหลือเราดีมากนะคะคือสังเกตได้จากในกรณีหลายกรณีเช่นในกรณีของการที่เด็กเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนมาว่ามีเสียงดังนะคะเสียงดังจากผับจากเทคนะคะในส่วนนี้นิสิตของเราเนี่ยก็ลงไปขอความเห็นอนุเคราะห์จากกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นะคะทั้ง3หน่วยงานนี้ก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะก็คือออกมารับรองด้วยตัวเองแล้วก็แนวทางเป็นยังไงดีหาแนวทางร่วมกันแล้วก็จะจัดการไกล่เกลี่ยให้เพื่อไม่เกิดคดีขึ้นสู่ศาลนะคะแล้วก็ในส่วนของอบต.เนี่ยเขาก็จะจัดนิติกรมาให้นะคะแล้วก็เหมือนจะให้ความรู้เราไปด้วยตัวแล้วก็ประสานความร่วมมือกันต่อไปอะค่ะครับก็เลยมองว่าโชคดีมากที่ระดับในเรื่องของการประสานให้ความช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงค่ะแต่ตัวของตัวแทนของอปท.หรือท้องถิ่นเองเนี่ยมาเป็นกรรมการของศูนย์ไหมครับก็จะเป็นในส่วนของในเรื่องของที่ปรึกษานะคะจะเป็นตัวของกำนันตำบลท่าโพค่ะเป็นที่ปรึกษาในส่วนของที่ปรึกษาของศูนย์นอกจากที่ปรึกษาของศูนย์เนี่ยก็ยังเป็นในส่วนของผู้ประสานงานนะคะในรายวิชาวิจัยของนิสิตปี 4ไม่ได้เป็นงานของคณะเองนะฮะเรื่องงานศึกษาเด็กที่จบต้องทำงานศึกษาวิจัย1ชิ้นใช่ไหมฮะทีนี้อาจารย์นะนอกจากโครงสร้างของศูนย์ของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วเนี่ยที่บอกว่ามีศูนย์ที่เป็นมีที่ปรึกษามีคณะกรรมการแล้วเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยทำอะไรบ้างครับทำหน้าที่อะไรบ้างคณะกรรมการเนี่ยก็คือโดยหลักๆแล้วนะคะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าขออนุญาตพูดถึงกระบวนการให้ความช่วยเหลือก่อนนะคะจะได้กล่าวถึงหน้าที่ของคณะกรรมการนะคะคือเนื่องจากกระบวนการให้ความช่วยเหลือเนี่ยคือมันจะแบ่งง่ายๆออกเป็น3ขั้นตอนนะคะหรือ3กระบวนการก็คือกรณีที่1เนี่ยเป็นกรณีที่ simple สุดก็คือกรณีที่ถ้ามีผู้มีปัญหาเนี่ยหรือมีผู้สงสัยในข้อกฎหมายต่างๆนะคะหรือว่าต้องการคำปรึกษาในการจัดร่างจะทำเอกสารทางกฎหมายเนี่ยก็จะเดินเข้ามาในศูนย์กฎหมายของเราเลยแล้วก็ศูนย์กฎหมายของเราเนี่ยก็จะมีนิสิตที่เป็นเหมือนประธานศูนย์เนี่ยนั่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีกลุ่มผู้ช่วยเหลือเขาเนี่ยนั่งอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดสมมติเขาเดินเข้ามาเนี่ยแล้วมันเป็นสิ่งที่นิสิตเราเนี่ยที่เราอบรมมาแล้วเนี่ยเขาพอจะให้คำปรึกษาในเบื้องต้นได้หรือเขาพอที่จะเขียนร่างในเบื้องต้นได้นะคะเขาก็จะให้คำปรึกษาในเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าในบางกรณีเนี่ยที่ซับซ้อนหรือว่าเป็นเอกสารทางกฎหมายที่ซับซ้อนมาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยนิสิตก็จะขึ้นมาประสานงานนะคะกับเจ้าหน้าที่หรือไม่ก็เดินมาหาอาจารย์เลยซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่กับคณะกรรมการของศูนย์เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นที่เราบอกว่าอาจารย์ประจำคณะ2ท่านอย่างน้อยๆ2ท่านเนี่ยเป็นคณะกรรมการศูนย์เนี่ยก็คืออย่างน้อยๆ2ท่านเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องโคกับนิสิตให้ได้ว่าในลักษณะของการในการให้คำปรึกษาหรือการร่างจะทำเอกสารกฎหมายเนี่ยต้องทำลักษณะไหนถ้าเกิดในกรณีที่มันซับซ้อนมากเราก็จะเป็นต้องประสานงานต่อไปยังอาจารย์ซึ่งเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนี้โดยเฉพาะนะคะซึ่งก็จะต้องรบกวนในส่วนของสำนักเลขานะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานนะคะแล้วอาจจะต้องผ่านคณะบดีในการที่จะแบบแอสไซน์ลงไปว่าในส่วนนี้อาจจะต้องเน้นสีคือหมายถึงต้องเน้นต้องย้ำต้องซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะค่ะแล้วส่วนกระบวนการในข้อที่2นะคะคือถ้ามีผู้มีปัญหานะคะหรือข้อพิพาททางกฎหมายแล้วไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของผู้เสียหายที่ต้องการดำเนินคดีฟ้องร้องต่อไปนะคะแล้วก็ต้องการทราบวิธีการขั้นตอนระยะเวลาในการดำเนินคดีเนี่ยหรือว่า
อยู่ในฐานะผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดและต้องการต่อสู้คดีนะคะคือเนื่องจากว่าจะต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าคือผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยในบางครั้งเนี่ยเขาไม่ทราบหรอกว่าเขาเสียหายแล้วเขาไม่ผิดอะไรบ้างแต่เขารู้ว่าเขาเสียหายแหละเราก็อยากได้รับความเยียวยาได้รับค่าสมรรถทดแทนเขาก็เลยเดินเข้ามาที่ศูนย์ของเราทีนี้ในแง่ของการคำปรึกษาของเราเนี่ยก็ในกรณีที่เราไกล่เกลี่ยได้นะคะหมายถึงว่าเราสามารถจะเรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยได้โดยผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเนี่ยเราก็จะเรียกมาไกล่เกลี่ยก่อนนะคะแต่ถ้ามันไกล่เกลี่ยไม่ได้จริงๆถึงท่านต้องฟ้องร้องเนี่ยทางเราก็จะพิจารณาว่าเราอาจจะส่งประสานงานต่อนะคะไปยังสภาทนายความนะคะแล้วก็อาจจะตรวจสอบพวกเอกสารให้นะคะในเบื้องต้นแล้วก็เมื่อคดีเนี่ยขึ้นสู่ศาลแล้วเราก็จะประสานงานต่อว่าตอนนี้คดีเนี่ยอยู่ลำดับไหนของศาลนะคะเพราะว่าในเรื่องของชั้นศาลเนี่ยชาวบ้านมักจะต้องใช้คำว่ามักจะกลัวค่ะมักจะกลัวเลยไม่ค่อยที่จะกล้าที่จะติดตามการดำเนินงานของศาลต่อนะคะก็เลยจะประสานงานให้ว่าตอนนี้คดีในชั้นไหนแล้วหรืออยู่ในลำดับชั้นของพนักงานยังไงแล้วนะคะและอันสุดท้ายนี้ก็เป็นกระบวนการที่ต้องเรียกได้ว่าคณะค่อนข้างที่จะภูมิใจมากนะคะคืออันที่3เนี่ยคือจะเป็นเคสที่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นจำเลยนะคะในคดีอาญาถูกฟ้องให้รับโทษจำคุกนะคะซึ่งก็รับโทษจำคุกไปแล้วในเวลาต่อมาเนี่ยผู้เสียหายคนนี้ได้สู้คดีถึงที่สุดเลยแล้วปรากฏว่าศาลพิพากษายกฟ้องให้ผู้เสียหายผู้บริสุทธิ์นะคะนี้ผู้เสียหายเนี่ยเมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์ออกมาจากคุกแล้วนะคะก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำไงต่อไปก็เลยเดินเข้ามาที่ศูนย์กฎหมายของเรานะคะก็ต้องการได้รับความเยียวยานะคะหรือชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งคณะเราพิจารณาเราก็บอกปรากฏว่าเป็นกรณีที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะสามารถจะชดใช้ได้ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนแก่จำเลยคดีอาญานะคะก็เลยประสานงานส่งต่อไปค่ะแล้วก็ติดตามกระบวนการให้นะคะว่าช่วงนี้ใกล้ที่จะได้รับค่าสินใหม่ทดแทนหรือค่าเยียวยาหรือยังนะคะอ๋อครับนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับทีนี้ในศูนย์นอกจากมีการประสานงานของภายในมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับเห็นว่าทางโครงสร้างของการศึกษาวิจัยนี้มีการประสานงานกับทนายความในพื้นที่ด้วยคือที่เข็กน้อยอยากทราบให้อาจารย์เล่ากระบวนการตัวนี้สั้นๆนิดนึงนะครับอ๋อได้ค่ะก็คือเนื่องจากงานวิจัยฉบับนี้นะคะทางศูนย์กฎหมายนิติมน.เราเนี่ยได้ประสานงานกับศูนย์กฎหมายเข็กน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะคือศูนย์กฎหมายเข็กน้อยเนี่ยจะตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งก็จะเป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นโดยคุณยงยุทธสืบทายาทนะคะก็ศูนย์นี้จะได้รับความสนับสนุนจากคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะคะจะให้ความช่วยเหลือกฎหมายแก่ประชาชนโดยเน้นประชาชนในภาคเหนือตอนล่างนะคะซึ่งภารกิจหลักของเขาเนี่ยจะเริ่มแตกต่างจากภารกิจของศูนย์กฎหมายของเราแล้วเพราะว่าตรงเข็กน้อยเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของคนชนเผ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์กฎหมายเข็กน้อยเนี่ยจะมีภารกิจหลักก็คือการศึกษานะคะแล้วก็ทำความเข้าใจสถานการณ์และปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจประชาชนในพื้นที่เรื่องการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นะคะค่ะแล้วก็ด้วยความที่ว่าศูนย์ตรงเนี้ยตั้งอยู่ในพื้นที่นะคะที่มีหลายชนชาติด้วยกันและเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใกล้อุทยานแห่งชาตินะคะก็เลยเกิดปัญหาที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็ขอยกตัวอย่างนะคะเช่นปัญหาเรื่องการตรวจสอบและการพิสูจน์สิทธิของประชาชนในการถือครองที่ดินปัญหาที่ดินทำกินไม่พอนะคะปัญหาเรื่องบุกรุกอุทยานแห่งชาติปัญหาเรื่องใช่ปัญหาร้ายแรงเลยค่ะปัญหานี้แล้วก็ปัญหาเรื่องการจัดระบบการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ชาวบ้านนะคะนอกจากนั้นจะเป็นปัญหาที่พบไปทั่วไปคือปัญหาเรื่องการไม่ทราบถึงสิทธิ์ของตัวเองค่ะในคดีอาญาเพราะตัวเองมีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างโดยรวมของการศึกษาทำวิจัยนะครับทีนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับถึงว่าข้อเสนอหรือข้อค้นพบของการศึกษาวิจัยเรื่องการปฏิรูปความช่วยเหลือทางกฎหมาย
ทางอาจารย์ที่เป็นผู้วิจัยเนี่ยมีข้อเสนอข้อค้นพบอะไรบ้างครับที่อยากจะแบ่งปันฮะค่ะก็เนื่องจากว่าเราทำวิจัยนะคะโดยที่ลักษณะของเราต้องการที่จะอิงกับ UN Guideline ให้มากที่สุดนะคะซึ่ง UN Guideline เนี่ยเขาเป็นมาตรฐานขั้นต่ำสุดนะคะเท่าที่รัฐหนึ่งเนี่ยจะพึงมอบให้กับประชาชนได้ในการประกันสิทธิ์ของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นงานวิจัยฉบับนี้เนี่ยก็เลยได้ข้อค้นพบทั้งหมด4ประการด้วยกันนะคะก็ประการที่1เลยก็คือว่าทุกองค์กรเนี่ยจะต้องประสานความร่วมมือกันเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมนะคะเพราะว่าจากการที่เราเนี่ยลงพื้นที่ก็ดีการประสานงานก็ดีเนี่ยทำให้เราค้นพบว่าการประสานความร่วมมือนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยในการที่จะมอบความยุติธรรมให้แก่ประชาชนได้โดยแท้จริงนะคะแล้วก็ข้อที่2ให้เราค้นพบนะคะก็คือต้องจัดให้มีการอบรมนะคะและจัดให้มีparalegal ในทุกพื้นที่ให้ได้นะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอาจารย์เห็นว่าparalegal เนี่ยเป็นอาจจะเรียกเป็นกลุ่มเนาะเป็นกลุ่มอาสาสมัครนะคะที่มีความเหมาะสมมากนะคะที่จะลงพื้นที่ที่จะช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างทันท่วงทีเพราะว่า1เลยเนี่ยparalegal เนี่ยคือประชาชนหรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยย่อมว่าจะชาวบ้านด้วยกันเองดีที่สุดนะคะแล้ว2เนี่ยเนื่องจากเป็นชาวบ้านเนี่ยก็จะสามารถจะนำศัพท์กฎหมายยากๆนะคะของทนายความก็ดีเนี่ยของอาจารย์ก็ดีนะคะไปเผยแพร่ต่อนะคะด้วยศัพท์ที่ชาวบ้านด้วยกันเองเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะก็เลยเห็นว่าการมี paralegal ในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็จำเป็นนะคะแล้วก็ข้อเสนอในข้อที่3นะคะก็คือหน่วยงานของรัฐนะคะที่ทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนเนี่ยจะต้องตรวจสอบสมดุลกันอย่างแท้จริงนะคะซึ่งมันก็คือหลัก check and balance หรือว่าเป็นหลักธรรมาภิบาลนะคะที่ดีก็คือทุกองค์กรเนี่ยถ้าเราสามารถตรวจสอบสมดุลกันได้หมดเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปโดยโปร่งใสนะคะแล้วก็สุจริตยุติธรรมต่อไปนะคะข้อสุดท้ายคือข้อที่4นะคะก็คือว่าในส่วนนี้เนี่ยรัฐเนี่ยควรจะเยียวยาความเสียหายแก่จำเลยซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะในคดีอาญามากกว่าที่เป็นอยู่นี้นะคะเพราะว่าจากงานวิจัยฉบับนี้เนี่ยหลังจากที่มีเคสที่เกิดขึ้นว่าศาลพิพากษาให้จำเลยในคดีจำคุกหรือว่าไปถึงที่สุดเนี่ยปรากฏว่าจำเลยเนี่ยผู้บริสุทธิ์ศาลพิพากษายกฟ้องในแง่ของกฎหมายนะคะที่ให้ความเยียวยาความเสียหายตรงจุดนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่พระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายนะคะและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายโดยเคลียร์ยาอย่างเดียวขออนุญาตรวยนิดนึงนะคะซึ่งในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะก็คือจะอยู่ที่ในหมวดของจะอยู่ที่แค่มาตรา20ประกอบ21นะคะซึ่งพิจารณาออกมาแล้วก็จะได้แค่ถูกคุมขังนะคะตีเป็น200 บาทต่อ1วันนะคะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะคะค่าพยาบาลไม่เกิน 30,000 บาทนะคะค่าฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกิน 50,000 บาทค่าขัดประโยชน์วันละไม่เกิน200 บาทนะคะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในระหว่างคดีได้แก่ค่าทนายความเป็นต้นนะคะจะให้ตั้งแต่ 2,000 ถึง 50,000 บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งถ้าจำเลยเนี่ยจำคุกเนี่ยตั้งแต่2ไปถึง5ปีเนี่ยจะพิจารณาได้ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้หรือค่าเสียหายตรงนี้เนี่ยก็ไม่สามารถจะ cover ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่แท้จริงได้นะคะค่ะอันนี้เป็นข้อเสนอที่ค้นพบนะครับก็รู้สึกว่าเป็นข้อเสนอที่ไปประมวลถึงสภาพปัญหาในการช่วยเหลือทางกฎหมายของหน่วยงานของรัฐได้นะครับที่ทำให้เห็นภาพว่ายังไม่ค่อยมีการบูรณาการกันที่สำคัญคือเรื่องของการอบรมparalegalหรือว่าอาสาสมัครสิทธิมนุษยชนในพื้นที่นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกๆมหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่ทำการศึกษาวิจัยที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยครับพยายามจะศึกษาเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นท่านอาจารย์คะอยากจะเรียนถามถึงผลการศึกษาของโครงการวิจัยนี่ค่ะว่ามีได้พบเรื่องต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ในเรื่องการให้ความช่วยเหลือประชาชนบ้างไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยคดีที่สามารถจะนำมาคำนวณต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ได้นะคะในงานวิจัยฉบับนี้ก็จะมีค่อนข้างที่จะมากนะคะประมาณ 3-4 คดีแต่ว่าขอยกชนิดที่เรียกว่าคดีเด็ดขึ้นมาเลยแล้วกันนะคะเป็นกรณีที่จำคุกนะคะทั้งที่ยังบริสุทธิ์อยู่นะคะก็คือเป็นลักษณะของค่าเสียหายที่ไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้นะคะก็คืออิสรภาพไม่สามารถคำนวณเป็นเงินได้เราจะพิจารณาเฉพาะค่าเสียหายที่สามารถคำนวณเป็นเงินได้นะคะก็คือค่าจ้างทนายความในศาลชั้นต้นนะคะและศาลอุทธรณ์ซึ่งจำเลยเนี่ยใช้เวลาถึง2 ปีนะคะตลอดจนค่าเสียหายที่เสียไปในการต่อสู้คดีนะคะในชั้นศาลอุทธรณ์นะคะรวมเป็นเงินประมาณ2 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นหนี้ในระบบเนี่ย
ถึง1,500,000 บาทเศษนะคะและเป็นหนี้นอกระบบอีกประมาณ400,000 บาทเศษนะคะนอกจากนี้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายชั้นฎีกาก็คือประมาณ150,000 บาทนะคะคือจริงๆแล้วจากการสัมภาษณ์คดีนี้นะคะสาเหตุที่ค่าใช้จ่ายชั้นฎีกาเนี่ยเป็นจำนวนเงินเพียงแค่150,000 บาทเศษเนี่ยเพราะว่าทีมงานนะคะทนายความรู้สึกเห็นใจผู้เสียหายนะคะที่ต้องติดคุกสำคุกทั้งยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะก็เลยลดหย่อนค่าทนายความให้นะคะซึ่งจากการสัมภาษณ์ทีมทนายความบอกว่าจริงแล้วเนี่ยค่าทนายความในชั้นฎีกาเนี่ยมีราคาสูงมากโดยสามารถจะเริ่มต้นตั้งแต่450,000นะคะจนถึง500,000ได้เลยนะคะขึ้นอยู่ความยากง่ายของคดีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ในคดีที่เป็นระยะยาวนะคะถ้าเกิดต้องขึ้นถึงศาลฎีกาเนี่ยก็จะเป็นหลักประมาณ 2-3 ล้านเลยนะคะถ้าเกิดพิจารณาตรงจุดนี้นะคะครับอันนี้ก็ได้ตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับดังนั้นการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของชั้นก่อนพิจารณาคดีเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะคะในเรื่องของการลดต้นทุนในส่วนนี้ไปด้วยใช่ค่ะค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สุทธินีอยู่สวัสดิ์ท่านอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยมนเรศวรนะคะจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างสูงค่ะที่ร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะค่ะในช่วงท้ายของรายการนะคะก็เช่นเคยค่ะเราก็เชิญชวนท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังรายการของเรานะคะร่วมสนุกกับทางรายการฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ก่อนนะคะ0818491021หลังจากที่ท่านผู้ฟังได้ฟังท่านวิทยากรเล่าไปแล้วนะคะในวันนี้เราจะถามท่านผู้ฟังค่ะว่าจุดเด่นของงานวิจัยการให้ความช่วยเหลือของมหาวิทยาลัยนเรศวรคือข้อใดนะคะข้อกคือการส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นนะคะข้อขอการประสานงานการเยียวยาท่านเลือกคำตอบเดียวนะคะส่งมาที่ SMS มาที่หมายเลขโทรศัพท์0818491021นะคะ10ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะทางรายการจะจัดส่งของสำนักคุณให้ท่านทางไปรษณีย์ค่ะท่านสามารถติดตามรายการ101ปฏิรูปกฎหมายประชาชนย้อนหลังได้นะคะทางเว็บไซต์คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย www.lrct.go.th ค่ะหรือ Facebook สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะดิฉันรัชดาวรกุลค่ะผมสราวุฒิปทุมราชครับค่ะก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ101ปฏิรูปกฎหมายประชาชนกับคปก.โดยสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ปรับปรุงและพัฒนากฎหมายทั้งระบบอย่างเป็นอิสระบนพื้นฐานขององค์ความรู้ทางวิชาการหลักสิทธิมนุษยชนและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมถึงการให้คำปรึกษาและสนับสนุนการร่างกฎหมายของประชาชนคปก.ปฏิรูปกฎหมายเพื่อมุ่งสู่การลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคม